ขอบคุณคุณฝ้ายที่สั่งออเดอร์กรงแมวกับทางร้านเราเข้ามานะคะ คุณฝ้ายจะสั่งกรงแมวเป็นกรงแมวขนาดใหญ่พิเศษค่ะกรงแมวจะมีระยะห่างของซี่กรง 2.5 เซนน้องแมวออกไม่ได้แล้วก็สามารถเลี้ยงนกได้ด้วยค่ะ ตัวกรงจะใช้เหล็กหนาอย่างดีค่ะ ทนทานอยู่ได้นานหลายปีเลยค่ะ ส่วนขนาดของกรงจะปรับได้ตามขนาดของพื้นที่ค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนจะถึงขั้นตอนการเก็บรายละเอียดของงานค่ะ โดยช่างฝีมือคนไทยสำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ